มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะกรณีอดีตผู้บริหารบริษัทดังที่เมาแล้วขับแล้วก็ไปถีบใช่ไหมถีบตำรวจใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วสักประมาณช่วง3 ทุ่มเนี่ยเหมือนกับว่าเธอเนี่ยนะคะจะพาทนายความมาให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมมาดูกันหน่อยนะคะกรณีเรื่องของอดีตผู้บริหารสาวบริษัทที่ให้บริการข้อมูลระดับโลกถูกจับตอนเมาแล้วขับแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางการทำงานของตำรวจเมื่อวันที่24 เมษายนที่ผ่านมานี่นะคะวันนี้ผู้กระทำความผิดเนี่ยจะส่งทนายความเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อให้การเพิ่มเติมกรณีที่อาจจะถูกดำเนินคดีเพิ่มฐานความผิดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และทำร้ายร่างกายนอกจากคดีเมาแล้วขับนะคะขณะที่อดีตผู้บริหารสาวคนนี้นะคะก็ได้เปิดเผยทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษาทนายความเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะเข้าไปให้ปากคำที่สน.ประเวศหรือไม่ซึ่งยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดสำหรับเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุนี่นะที่พฤติกรรมของตนเองเนี่ยอาจเข้าข่ายการขัดขวางเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่และมีพฤติกรรมไปทำร้ายร่างกายก็ไม่ขอตอบคำถามในเรื่องนี้เพราะว่าต้องการสู้คดีในชั้นศาลส่วนกรณีที่ตำรวจออกมาเปิดเผยว่าเธอเคยถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับมาก่อนหน้านี้เธอยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและไม่เคยต้องคดีในลักษณะดังกล่าวมาก่อนนะคะทีนี้มันมีคลิปหนึ่งที่ถูกเผยแพร่นะคะแล้วก็มีคำพูดคล้ายกับดูหมิ่นตำรวจเธอก็บอกว่าเป็นแค่บางช่วงที่ถูกตัดต่อและนำไปเผยแพร่แต่ยอมรับว่าพูดคำนั้นออกไปจริงแต่ว่าไม่ได้จงใจว่าใครส่วนเรื่องผลกระทบทางจิตใจต่อตำรวจตอนที่ทำงานนั้นก็มีการพูดคุยกันส่วนตัวแล้วและไม่มีอะไรติดใจกันขณะที่พันตำรวจโทดาราธรขจรศิลป์รองผู้กำกับการ5กองบังคับการตำรวจจราจรก็เปิดเผยทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าวันนี้พนักงานสอบสวนไม่ได้มีการนัดหมายให้ผู้ต้องหาเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่าอยู่ระหว่างการตรวจหลักฐานนะคะคือตรวจร่างกายเพื่อนำหลักฐานมายื่นให้กับพนักงานสอบสวนในเรื่องของการทำร้ายร่างกายและยืนยันว่าจากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังจากทะเบียนประวัติพบว่าผู้กระทำความผิดเคยถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับเมื่อ2 ปีที่แล้วณจุดเกิดเหตุเดียวกันเลยนี่นะคะส่วนผู้กำกับสน.ประเวศก็เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีว่าขณะนี้ได้ยื่นคำร้องขอผัดฟ้องต่อศาลแขวงพระนครในคดีเมาแล้วขับเพราะว่าการรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่ายังมีข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานและทำร้ายร่างกายนะคะซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำเพิ่มเติมทั้งผู้ทำผิดและผู้ได้รับความเสียหายด้วยนะคะส่วนฝั่งที่เป็นผู้บริหารชื่อดังเนี่ยจะประสานมาติดต่อขอใช้สิทธิทางกฎหมายอย่างใดนี่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะฟังเพิ่มเติมค่ะศาลเขาไปแล้วว่ามีนักข่าวนะเพราะว่าถ้าเขาประสงค์จะมาเนี่ยเขาจะพาทนายมาให้มาก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าวันนี้จะนัดเข้ามาตอนกลางคืนแล้วเขามาเพื่อให้ปากคำพร้อมทนายประมาณสัก2-3 ทุ่มทิ้งอะไรมือเลยเนาะแต่คือยังไงจะมาแล้วทำไมถึงต้องเลือกตอนคืนแล้วเองก็เขาเลือกเวลาได้เขาเป็นคนเลือกเขาขอประสานขึ้นมาเขาประสานขอเข้ามาให้ตอนคืนตัวเรารู้สึกทนายความมาจากต่างประเทศเนาะอ๋อรอทนายความใช่ครับที่แรกจากเราวันศุกร์ตอนเย็นแต่เห็นว่ามันเป็นประเด็นที่ผมสนใจแล้วก็ประเด็นร้อนเนี่ยนะคะก็จากข้อมูลเนี่ยคือว่าที่ทางตำรวจผู้กำกับสน.ประเวศท่านให้ข้อมูลว่าทนายความเนี่ยจะเดินทางกลับจากต่างประเทศในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะซึ่งก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหาที่จะทำได้เพราะไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีหรือว่าบ่ายเบี่ยงที่จะพบเจ้าที่แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรจะรายงานให้ทราบในกรณีนี้ค่ะท่านนายกลงพื้นที่ไปที่จันทบุรีแล้วก็เลยไปตรวจพื้นที่ที่จังหวัดระยองด้วยนะคะไปตรวจโรงงานไฟไหม้สารเคมีค่ะแล้วก็มีจังหวะที่ไปจี้ถามอธิบดีกรมโรงงานเหมือนกันว่าทำไมณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงลงพื้นที่ช้านะคะบอกเลยค่ะว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะแล้วก็ได้สั่งให้แก้ไขปัญหาเรื่องของการเยียวยาประชาชนด้วยนี่เป็นภาพนะคะที่นายกเศรษฐาทวีสินนะคะลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาเหตุเพลิงไหม้โรงงานเก็บกากสารเคมีอุตสาหกรรมวินโพเซสนะคะที่บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
โดยท่านนายกเองสั่งให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ไปตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้สั่งการนะคะรอบใหม่มักเกิดขึ้นในช่วงเช้าโดยขอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกำหนดวันและเร่งรัดสาเหตุว่าเกิดจากอะไรขณะที่พลตำรวจโทสมประสงค์นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ระบุว่าขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าไปในที่เกิดเหตุได้โดยเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานระบุว่าไฟมักจะไหม้ในช่วง 8 โมงเช้าซึ่งกล้องสามารถเข้าไปถ่ายในที่เกิดเหตุได้คือเมื่อเช้านี้คาดว่าน่าจะเป็นต้นเพลิงค่ะท่านนายกจึงถามว่าแล้วเป็นจุดที่วางเพลิงใช่หรือไม่เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงบอกว่าใช่เป็นข้อสันนิษฐานแรกเป็นจุดที่ไหม้ครั้งแรกส่วนการสรุปสาเหตุการเกิดการไหม้นั้นก็ขอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยก่อนจึงจะทราบโดยท่านนายกค่ะพยายามที่จะจี้ถามว่าแล้วจะต้องใช้เวลาอีกกี่วันจึงจะทราบสาเหตุเพลิงไหม้ด้านเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตอนนี้สามารถควบคุมเพลิงได้แต่ก็มีโอกาสที่จะปะทุขึ้นอีกนะคะขณะที่นายแพทย์ชลนาศรีแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้รายงานสถานการณ์ว่านะคะว่าเบื้องต้นอพยพคนจำนวน78คนจาก2ตำบลคือตำบลบางบุตรแล้วก็ตำบลหนองบัวนะคะไปที่ศูนย์พักพิงซึ่งตอนนี้เหลือ39คนเป็นผู้ป่วยติดเตียง4คนมีอาการเจ็บป่วยจากโรคทางเดินหายใจและผู้ป่วยที่ป่วยติดเตียงได้รับการดูแลเป็นอย่างดีค่ะไม่ได้เกิดจากการได้รับสารจากเหตุไฟไหม้หลังเพลิงสงบจะเข้าไปดูว่ามีสารเคมีใดนั้นหลงเหลือบ้างนะคะเพื่อหาวิธีจัดการค่ะทีนี้นะคะคือนายกเนี่ยก็รับฟังรายงานเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็มีการรายงานว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่มีการร้องเรียนบริษัทวินโปรเซสจำกัดตั้งแต่ปี56นะคะแล้วก็มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี2556คุณผู้ชมแล้วถัดมาในปี2564เนี่ยศาลพิพากษาให้บริษัทกำจัดสารเคมีโดยมีการจ้างบริษัท SK ให้เริ่มขนย้ายตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาในปี66แต่เมื่อหมดสัญญาแล้วงานมันไม่เสร็จกรมอุตสาหกรรมจะเข้ามากำจัดก๊าซเคมีต่อนะคะโดยเมื่อวานนี้ก็ร้องไปอัยการเพื่อประสานกับศาลขอแถลงต่อศาลว่ากรมอุตสาหกรรมโรงงานจะบำบัดเองทีนี้ในฝั่งของผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท NPC นะคะที่มีประสบการณ์ด้านดับไฟจากโรงงานหมิงตี้64 เคมีคอลก่อนหน้านี้ที่เข้ามาช่วยดับไฟก็บอกว่าการควบคุมไฟเนี่ยได้เกือบ 100% ละแต่ก็ยังมีไฟที่ต้องกลบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตทับด้วยทรายเพื่อไม่ให้ไฟลุกแล้วก็ป้องกันฝนที่จะตกลงมาในอนาคตด้วยนะคะแล้วก็มันจะต้องดูเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิไม่สารเคมีคุกรุ่นต่อไปแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไปเจอกับน้ำอาจจะเกิดเป็นสารแอมโมเนียได้นายกก็มีการสั่งการหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องดูแลนะคะแล้วก็เรื่องของการจัดทำแผนเยียวยาให้คนที่ได้รับผลกระทบด้วยรวมถึงให้ข้อมูลกับฟื้นฟูเยียวยาต่างๆนานาทีนี้น้องอาร์มันมีช่วงที่เหมือนกับว่านายกเนี่ยจะฉุนนิดหน่อยใช่ไหมคะใช่ค่ะมีแบบว่าฉุนนะคะฉุนทางเรื่องของอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าได้มีการสั่งการได้มีการสอบถามแล้วท่านนายกจังหวะที่หันไปถามอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมว่าเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่วันที่22 เมษายนท่านเนี่ยลงพื้นที่วันไหนทำไมไม่ลงพื้นที่ให้เร็วกว่านี้ผมว่าเรื่องมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ